สวัสดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้มีวิธีทำเก้าอี้นะครับเป็นเก้าอี้เหล็กนะครับแบบมีพนักพิงปากกันนะครับเราไปดูวิธีทำกันเลยครับมันก็ไม่มีอะไรมากครับมีเหล็กกับเบาะแค่นั้นเองนะครับตัดเหล็กตามแบบนี้เลยนะครับขั้นแรกก็วัดก่อนเลยครับตอนแรกก็ตัดก่อนนะครับนะตรงนี้ตัดฉากนะครับเรามาเริ่มบรรเลงเพลงตัดวัดกันเลยนะครับมันจะช้าตอนวัดนี่แหละครับนะวัดแบบทำแบบนะแล้วก็ตัดกันเลยครับประกอบเป็นฉากนะครับนะอย่างนี้นะครับแล้วก็เชื่อมเลยนะครับเชื่อมเทคนิคนะครับถ้าเหล็กบางนะเราใส่การเชื่อมแต้มนะครับแล้วก็มีลวดคอยเติมนะเพราะแน่นอนละครับเราตัดเรายังไงแล้วก็ต้องมีช่องว่างระยะห่างอยู่แล้วในรอยต่อของเหล็กนะครับนะก็เอาลวดเชื่อมนี่แหละครับเติมรูเชื่อมก็เป็นรูเชื่อมเหล็กนะครับธรรมดานะรูเชื่อมแก๊สเหล็กเนี่ยนะครับก็จะได้มาหน้าตาโครงจะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นเก็บงานอีกนิดหน่อยครับเป็นงาน DIY เฟอร์นิเจอร์นะครับนะเป็นประมาณใช้เวลาว่างช่วงบ่ายๆนะครับทำครึ่งวันก็เสร็จแล้วครับตรงรอยต่อเนี้ยต้องเชื่อมให้อยู่เลยนะครับไม่งั้นนั่งแล้วมันจะยกเยกนะครับนะอาจจะนั่งแล้วล่วงได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเชื่อมย้ำๆเลยนะครับอาศัยเชื่อมด้านล่างนะครับนะเพื่อด้านบนจะได้เนื้องานจะได้ไม่มีรอยเชื่อมนะครับจะได้ไม่น่าเกลียดนะเสร็จแล้วก็ทาสีเลยครับขั้นตอนต่อไปนะครับนะทำเบาะนะครับนะตรงนี้ผมใช้ไม่อัดนะครับ15มิลนะครับแล้วก็ใช้ฟองน้ำนะครับฟองน้ำทำเบาะนะครับ2นิ้วนะฮะแล้วก็หนัง PVC นะครับจากนั้นก็บรรเลงเพลงยิงเลยครับยิงขึ้นยิงนี่นะครับหนังก็สั่งได้ใน Lazada เลยนะครับตรงนี้ผมไม่ได้เย็บทำขอบนะฮะผมใช้วิธีจับมุมเมานะครับนี่ครับหน้าตามุมจะออกมาประมาณนี้นะครับจากนั้นทำพนักพิงนะครับมีผู้ช่วยคอยกวนอยู่นะครับเนี่ยครับจับ4ด้านก่อนนะจับ4ด้านแล้วค่อยมาจับมุมที่หลังนะครับนะผู้ช่วยก็กวนอยู่นั่นแหละครับยิงไปเยอะๆเลยนะครับไม่ต้องเสียดายตะปูนะครับสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนะขอบคุณมากครับ
ของที่ใช้นะครับนะก็อยู่ในตะกร้านี้แล้วนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ